นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเหลือเดี๋ยวสติกเกอร์นะคะกับตัวโลบาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปแกะออกเนาะแล้วก็ช่างมาติดตัวปักนกแก้วให้พรุ่งนี้นะคะคันนี้เป็น Ytec 4x4 ค่ะราคาตัวรถ 1,314,000 บาทค่ะสีดำไม่บวกเพิ่มนะคะนี่ค่ะเจ็ดพาลมมาชมรอบคันค่ะนะคะพาชมรอบคันค่ะนะคะตัวจริงสูงและใหญ่มากค่ะพี่ๆค่ะนะคะในรูปเนี่ยอาจจะแบบไม่ขึ้นกล้องนะเนาะเจ็ดเนี่ยตัวเล็กแต่ว่าขึ้นกล้องนะแต่รถเนี่ยคันใหญ่มากแต่ไม่ขึ้นกล้องนี่ค่ะพาชมรอบคันหล่อๆเลยค่ะนี่นะคะสวยไหมคะพี่สวยเนาะนี่ค่ะพาชมรอบคันนะคะนี่เลยด้านหน้านะคะมาชมด้านหน้ากันก่อนด้านหน้ากันชนเหล็กฮัมเมอร์ค่ะกระจังหน้าแรปเตอร์ติดอะคริลิกเรนเจอร์ด้วยค่ะนะคะด้านบนเป็นสกูฟิตรูปกระทิงกระทิงดำเงานะคะไม่ใช่กระทิงแดงก็นี่เลยนะคะกันชนเหล็กฮัมเมอร์ค่ะนะคะนี่ค่ะหล่อๆเลยเป็นรุ่นท็อปนะคะคันนี้คิงซีรีส์ค่ะเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะเรดาร์การทำงานต่างๆใช้งานได้ปกติเลยค่ะแล้วก็นี่เลยด้านข้างมาดูด้านข้างกันนะคะนี่ค่ะซุ้มล้อ6นิ้วแบบเรียบค่ะนี่นะคะอันนี้ไม่มีหมุดเลยปกติก็จะเห็นมีหมุดเนาะอันนี้ก็เป็นแบบเรียบค่ะแล้วก็แม็กยางช่วงล่างนะคะคันนี้ก็คือเป็นแม็ก Oasis ขอบ20ค่ะยางก็จะเป็นยางCosmic ค่ะนะคะ 33/12.5นี่ค่ะปีกนกโยงนะคะปีกนกปรับองศานะคะแล้วก็ก้อนหนุนรองหัวโช๊คค่ะกันแข้งแดงนี่เลยกันแข้งสีแดงๆแบบนี้นี่ค่ะปัดกับสีดำแล้วก็ดูเป็นดุมากแล้วดูเป็นออฟโรดเลยค่ะนะคะค่ะด้านข้างนะคะบันไดข้างทัมเมอร์ดูสติกเกอร์เท่มากเลยค่ะเป็นกระทิงแบบว่านี่เลยกระทิงเป็นวิ่งชนเลยค่ะนี่นะแล้วก็สติกเกอร์ลายสัตว์โคน 4x4 สีแดงด้านหลังค่ะกันชนด้านหลังนี่เลยมีห่วงลัดจูงนะคะอะคริลิกเลนเจอร์สีแดงนะคะครอบท้ายเวลโลโก้นะคะดำๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนี่นะคะโลบาร์ยอดฮิตเดี๋ยวเราก็จะแกะสติกเกอร์ออกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนรอให้เขาล้างอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะแกะออกนี่เปียกฝนค่ะเป็นไงบ้างคะเนี่ยหัวเริ่มเด้งแล้วสนิทผมมานะคะปกป้องผมสุดฤทธิ์นะคะเปียกฝนก็หัวเด้งแล้วโอเคค่ะพี่ๆค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะไลฟ์นานเลยวันนี้นะคะเพราะรอรถอยู่เองแล้วฝนก็ตกด้วยนะคะค่ะถ้าเป็น X1 ตัวใหม่คันเกียร์จะเป็นแบบหมุนแล้วอ๋อเหมือนจอยสติ๊กด้วยพี่เนาะโอเคไฟเดเบิลไลท์นะคะ Matrix LED ค่ะพี่ถ้าเป็นFord เขาจะเรียกว่า Matrix LED ค่ะโลบาแบบนี้มีไฟไหมคะมีค่ะพี่มีไฟค่ะเวลาเหยียบเบรกนะคะจะมีไฟดวงที่3ติดตรงด้านบนช่วงโลบานะคะเราก็จะรีวิวกันฝนตกๆแบบนี้แหละค่ะมีรถมีหยดน้ำแบบนี้แหละเราจะได้รู้ว่าเป็นหน้าฝนนี่นะคะนี่ก็จะเป็นไฟนี่ค่ะเวลาเหยียบเบรกก็จะมีไฟโลบาตรงนี้นั่นเองค่ะเนาะโอเคค่ะพี่ๆงั้นเดี๋ยวจะไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะบ๊ายบายเซ็ตพูดผิดพูดถูกไปหมดเลยขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ